โยเราต้องเคลียร์ละเราเพิ่งจะคบกันได้ไม่กี่วันเองนะทำไมพี่ป่าไม่ไว้ใจโยอ่ะพี่อะไว้ใจโยแต่พี่ก็อดหึงไม่ได้อ่ะดูโยดิมีแต่คนเข้าหาจะไม่ให้พี่หึงได้ไงล่ะพรุ่งนี้ใส่แว่นเลยนะไม่เอาอะหน้าเกลียดจะตายก็ดีละคนจะได้เข้าหาน้อยลงอย่าลืมนะว่าพี่อ่ะชอบโยแต่โยใส่แว่นอยู่เลยถึงมันจะไม่น่ารักสำหรับคนอื่นแต่สำหรับพี่อ่ะโยอ่ะรักเสมอสาวนนะตกลงไหมเออใส่ก็ได้พี่กูไม่มีอะไรจะคุยกับมึงมึงเลิกสาวสี่กูได้ละแต่ผมมีนี่พี่จะไปไหนอะกูจะไปไหนก็เรื่องของกูรีบไปหาพี่บีมเหรอผมแค่อยากได้คำตอบจากปากพี่อะว่าจริงใช่ไหมที่พี่บีมบอกว่ากำลังคบกับพี่อยู่อะเออกูสองคนคบกันอยู่รู้แล้วก็เลิกเซาซีกูซะนะไปหาแฟนลูกแล้วหน้าอะไรของมึงช้าหน่อยเสือจะให้กูแบกมึงตั้งแต่หัววันเลยเหรอปล่อยกูนะเหมือนคนอกหักเลยว่ะใครจะเป็นเหมือนมึงเหรอไอ้น้องโยอ่ะเอาเชี่ยนี่เมาแล้วพานนะมึงอ่ะมึงรู้ป่ะกูแม่งไม่เคยคิดเลยนะเว้ยว่าไอ้เชี่ยบีมแม่งจะชอบกูอ่ะวันวันแม่งกูเห็นแม่งเอาแต่หม้อสาวหม้อสาวใครจะไปรู้อ่ะแล้วอยู่ดีๆแม่งมาบอกชอบกูแล้วก็หายหัวไปงี้เลยเหรอแล้วไหนจะเลยเม่งอีกแม่งเลยหลายใจนะมึงหลายใจเชี่ยเลยกูแค่งงเว้ยมึงไม่งงไงกูไม่งงนะเว้ยวันนั้นกูบอกมึงแล้วไงว่าไอ้บีมอ่ะมันแอบชอบมึงเพียงแต่มึงอ่ะไม่เคยสังเกตมันไม่ใช่ว่ากูไม่สังเกตเว้ยกูแค่ยังไม่ปักใจเชื่อ แล้วถ้าสมมตินะว่าไอ้บีมันชอบกูจริงๆทำไมแม่งต้องทำตัวงี้ด้วยวะ
เชี่ยกูอ่ะไลน์ไปเท่าไหร่แม่งก็ไม่ตอบโทรไปแม่งก็ไม่รับมันคงมีเหตุผลของมันนั่นแหละเดี๋ยวแม่งพร้อมอ่ะแม่งก็กลับมาแต่กูว่านะเว้ยเรื่องบีมอ่ะคงไม่รบกวนใจมึงเท่าไอ้มิ่งหรอกใช่ปะแม่งเอ้ยไอ้บีมเต็มหน้ากูเลยไอ้เชี่ยมึงมีอะไรจะพูดกับกูปะเราเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าเราไม่ได้คิดอะไรกับมูอ่ะแล้วอ่ะก็รู้แต่คนมันคิดถึงอ่ะแล้วก็อยากเจอมากด้วยเผื่อว่าจะมีโอกาสอยู่บ้างขอโทษนะแต่เราคงเป็นได้แค่เพื่อนอ่ะจะทำให้เรื่องมันยุ่งยากไปกว่านี้เลยนะเปิดอัดเปิดเปล่าอ่ะเลวมิ่งเองเป็นมิ่งอยู่ในค่ำสินะเรายอมรับว่าเราเลวเคยเลวแต่เราเจอคนที่เรารักแล้วอ่ะแล้วเราไม่อยากให้เขาเสียใจดูแลตัวเองด้วยมิ่งมิ่งมิ่งหอยอีกผู้ชายแห้งซวยเร็วต้องไม่ทำแบบนี้อะมิ่งจะไปไหนอะมิ่งกลับมาอีกแล้วผู้ชายระยำโอ้โหอิงโง่บอกมึงแล้วใช่ไหมให้มึงเลิกโง่อ่ะเขาไปชอบผู้ชายแล้วมึงกินไปเยอะๆมึงอย่าเกิดมาเป็นเพื่อนกูเลยอย่างเงี้ยมึงโง่อย่างเงี้ย